ค่ะมาต่อที่ชมทาวน์โฮมนะคะในโครงการเดียวกันนะคะขนาด3ห้องนอน3ห้องน้ำพื้นที่28ตารางวาเข้าไปชมข้างในด้วยกันเลยค่ะ